พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นภิกษุที่มีความเป็นเลิศที่สุดในบรรดาภิกษุทั้งปวงท่านเป็นเอตทัคคะในด้านปัญญาและได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดีเลิศที่บรรดาภิกษุสงฆ์ควรจะปฏิบัติตามด้วยเหตุนี้จึงมีภิกษุรูปหนึ่งประสงค์ที่จะรับใช้พระสารีบุตรเถระภิกษุรูปนี้ช่วยพับผ้าจีวรทำความสะอาดกุฏิเตรียมบาตรสำหรับบิณฑบาตและช่วยนวดเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดของร่างกายภิกษุรูปนี้ทำทุกอย่างด้วยความเคารพและอ่อนน้อมถ่อมตนเนื่องจากท่านรู้ว่าพระสารีบุตรมีความรู้มากมายมหาศาลจึงหวังว่าจะได้ใกล้ชิดกับพระเถระเพื่อจะได้ซึมซับความรู้ที่จะทำให้ตนเองดีขึ้นช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาที่เหล่าภิกษุสงฆ์ต้องจำวัดเป็นเวลา3 เดือนเนื่องจากเป็นฤดูฝนภิกษุไม่ได้รับอนุญาตออกจากวัดหลังจากออกพรรษาแล้วพระอัครสาวกสารีบุตรได้รับอนุญาตจากพระพุทธเจ้าให้เดินทางไปทางตอนใต้ของเมืองมคธพระอุปถากของพระเสนาบดีสารีบุตรมาจากเมืองมคธจึงเสนอตัวเป็นผู้อุปถัมภ์และนำทางจะขอติดตามไปดูแลพระสารีบุตรในช่วงแรกของการเดินทางภิกษุผู้นี้มีความใจเย็นและทำหน้าที่นำทางได้อย่างราบรื่นพระอุปถากรูปนี้รู้จักถนนหนทางไปในเมืองนั้นเป็นอย่างดีแต่เนื่องด้วยพระสารีบุตรยังไม่เคยเดินทางมาที่นี่จึงไม่รู้ทางไม่มีความคุ้นเคยทำให้การเดินทางไม่คล่องและด้วยเหตุนี้การที่พระอุปถากรู้ในสิ่งที่พระสารีบุตรไม่รู้สามารถคล่องในสิ่งที่พระสารีบุตรไม่คล่องทำให้พระอุปถากรู้สึกว่าตนเหนือกว่าพระเถระด้วยความรู้สึกที่ว่าตนเหนือกว่าทำให้ภิกษุรูปนี้เริ่มรู้สึกรำคาญและหงุดหงิดกับพระสารีบุตรเถระเมื่อพระสารีบุตรขอเวลาหยุดพักหรือมีคำนำเสนอพระรูปนี้ที่เคยนอบน้อมกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดและอารมณ์เสียพระอุปถากจึงกล้าพูดต่อพระสารีบุตรว่านี่หากท่านสารีบุตรเดินช้าไปกว่านี้เราจะติดอยู่ในป่าทั้งคืนนะอย่าเสียเวลากับการแนะนำโน่นแนะนำนี่เพียงแค่ทำตามที่ข้าพเจ้าบอกข้าพเจ้าเป็นผู้รู้ทางและท่านก็ไม่รู้เราเกือบจะถึงที่หมายแล้วถ้าถึงแล้วก็ค่อยพักพระสารีบุตรเถระได้สังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนี้เนื่องจากท่านเป็นพระอรหันต์ท่านสามารถควบคุมอารมณ์และความคิดของตนได้อย่างเต็มที่ท่านจึงหยุดถามหยุดให้คำแนะนำและหยุดการมีปฏิสัมพันธ์กับภิกษุรูปนั้นท่านเพียงเดินทางต่อไปด้วยความสำรวมที่เมืองมคธพระสารีบุตรได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากชาวเมืองท่านได้เทศนาสั่งสอนชาวบ้านซึ่งได้ให้ประโยชน์แก่ผู้คนมากมายพระสารีบุตรสังเกตเห็นว่าภิกษุที่เดินทางมากับท่านยังคงมีท่าทางฉุนเฉียวทำตัวหยิ่งพยองและไม่ได้ให้ความเคารพพระสารีบุตรไม่แสดงอาการใดๆต่อท่าทีของภิกษุรูปนี้ท่านเข้าใจในกฎของกรรมและรู้ดีว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรเขาย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นท่านสารีบุตรเพียงสังเกตว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกลักษณะของภิกษุรูปนี้เมื่อทั้งสองเดินทางกลับถึงที่พักแล้วพระสารีบุตรได้ชี้ไปที่ผ้าจีวรและกล่าวว่ามีผ้าจีวรที่ต้องพับอยู่
ภิกษุผู้มักจะกระตือรือร้นที่จะปรนนิบัติรับใช้กลับตอบว่านี่เป็นจีวรของท่านท่านก็พับเองสิเมื่อได้ยินดังนั้นท่านสารีบุตรก็เพียงแค่สังเกตพฤติกรรมนี้อย่างเงียบๆในระหว่างทางกลับพระภิกษุองค์นี้ยังคงถือตัวและยโสโอหังท่านสารีบุตรทนต่อคำพูดถากถางที่ไม่เหมาะสมอยู่อย่างเงียบๆท่านเพียงสังเกตและจดจำพฤติกรรมของภิกษุรูปนี้ท่านสารีบุตรไม่ได้รู้สึกว่าต้องเอาชนะเปลี่ยนแปลงหรือให้คำแนะนำภิกษุรูปนี้ภิกษุเองก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือหรือเปิดใจรับแต่อย่างใดภิกษุรูปนี้เพียงแสดงธรรมชาติที่แท้จริงของเขาออกมาแต่เมื่อพวกเขาใกล้จะถึงวัดนิสัยของพระอุปถากองค์นี้ก็เปลี่ยนไปกลับไปเป็นเหมือนก่อนออกเดินทางจากวัดท่านขอถือบาตรให้พระสารีบุตรเถระเริ่มแสดงความเคารพนอบน้อมเหมือนเมื่อก่อนที่จะเดินทางท่านสารีบุตรสังเกตพฤติกรรมที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงนี้อย่างเงียบๆเมื่อกลับเข้ามาในบริเวณวัดภิกษุรูปนี้กลับมีความนอบน้อมกระตือรือร้นและเคารพต่อท่านสารีบุตรราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและยังคงรับคำสอนคำตำหนิคำตักเตือนโดยไม่โต้แย้งใดๆท่านสารีบุตรไม่ได้ดุว่าหรือตำหนิการกระทำของเขาระหว่างเดินทางเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมท่านสารีบุตรได้กล่าวถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญมีพระรูปหนึ่งที่อุปถัมภ์ข้าอย่างจงรักภักดีในที่หนึ่งแต่ในอีกที่หนึ่งเขากลับหยิ่งพยองและถือตัวแม้กระทั่งคำพูดคำเดียวก็ทำให้มีปฏิกิริยาขึ้นมาได้ดูก่อนสารีบุตรนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ภิกษุรูปนี้กระทำเช่นนี้ในอดีตก็เช่นกันเขาทำตัวเป็นผู้ดูแลที่จงรักภักดีในที่หนึ่งแต่ในอีกที่หนึ่งเขากลับถือตัวยิ่งพยองจนแม้คำพูดคำเดียวก็สามารถทำให้ทะเลาะกันได้เมื่อท่านสารีบุตรทูลขอพระพุทธองค์ก็ได้เทศนาเรื่องในอดีตชาติให้ฟังดังนี้เมื่อครั้งนานมาแล้วในสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสีพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์และได้ผูกมิตรกับพราหมณ์อีกคนหนึ่งที่อยู่ในชนชั้นระดับเดียวกันเพื่อนของพราหมณ์ผู้นี้เป็นชายแก่แต่มีภรรยาที่ยังสาวอยู่ซึ่งให้กำเนิดทายาทเป็นลูกชายเพื่อนของพระโพธิสัตว์กังวลว่าทันทีที่เขาตายลงภรรยาที่ยังสาวและสวยของเขาจะแต่งงานใหม่และจะใช้เงินทองของเขาจนหมดไม่เหลือเก็บให้ลูกชายของเขาเขาจึงตัดสินใจว่าทางที่ดีที่สุดคือจะต้องหาทางเก็บเงินให้ปลอดภัยด้วยการฝังไว้ใต้ดินพราหมณ์ผู้นั้นเดินทางเข้าไปในป่าลึกพร้อมกับทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีโดยนำทาสในบ้านที่ชื่อว่านันทะเดินติดตามไปด้วยพราหมณ์ได้สั่งให้นันทะขุดหลุมลึกในป่าจากนั้นก็ให้นันทะฝังทองและสมบัติทั้งหลายลงไปในหลุมนั้นพราหมณ์สั่งนันทะว่านันทะทาสผู้แสนดีและซื่อสัตย์ของข้าจงรับใช้บุตรของข้าให้ดีเช่นที่เจ้ารับใช้ตัวข้าอย่าได้บอกนายหญิงของบ้านว่าทรัพย์สมบัติถูกฝังไว้ณที่ใดจงคอยจนกว่าบุตรของข้าจะเรียกหาทรัพย์สมบัตินี้และเมื่อนั้นจะได้นำเขาออกมาที่นี่และมอบให้แก่เขา
ไม่นานจากนั้นพราหมณ์ก็ถึงแก่กรรมหลายปีต่อมาเมื่อบุตรชายของพราหมณ์โตขึ้นภรรยาของเขาก็ไม่ได้แต่งงานใหม่อย่างที่เขาคิดไว้นางพูดกับบุตรชายของนางว่าลูกเอ๋ยพ่อของเจ้าเคยพานายนันทะเข้าไปในป่าพร้อมกับทรัพย์สมบัติมากมายและตอนที่พวกเขากลับออกมาก็ไม่ได้นำทรัพย์สมบัติเหล่านั้นติดตัวมาด้วยพวกเขาน่าจะฝังสมบัติทั้งหมดไว้ในป่าเพราะกลัวว่าแม่จะแต่งงานใหม่และไม่ดูแลลูกบัดนี้เธอมีอายุที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำครอบครัวได้แล้วเจ้าจงพานายนันทะเปียวสมบัติเหล่านั้นกลับมาเพื่อใช้ดูแลครอบครัวของเราเถิดวันหนึ่งบุตรชายจึงได้พูดกับนันทะว่าท่านนันทะเรามีสมบัติที่พ่อของเราได้ฝังเก็บไว้ใช่ไหมมีครับนายท่านแล้วมันฝังอยู่ที่ใดกันในป่าครับนายท่านเช่นนั้นเราไปเอาสมบัตินั่นกันเถอะจากนั้นนายนันทะและบุตรของพราหมณ์ก็เดินทางเข้าป่าไปพร้อมกับเครื่องมือและเสบียงอาหารแต่เมื่อไปถึงป่าแล้วนันทะกลับไม่ยอมบอกบุตรของพราหมณ์ว่าทรัพย์สมบัตินั้นฝังอยู่ตรงไหนตรงกันข้ามเขากลับทำท่าเย่อหยิ่งเพราะคิดว่าตนเป็นผู้เดียวที่รู้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหนเมื่อบุตรของพราหมณ์มาถึงที่ฝังสมบัตินันทะตอบว่าแกอยากจะรู้ว่าข้าฝังสมบัติไว้ที่ใดนั่นเหรอแกหมายถึงเงินที่พ่อของแกซ่อนจากนางแม่ทาสของแกงั้นหรือเงินที่แกไม่ได้เป็นคนหามาสักแดงเดียวใช่ไหมบุตรของพราหมณ์ตกใจมากกับการเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของนันทะเขาไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดกิริยามารยาทเช่นนี้นันทะไม่เคยพูดแบบนี้กับเขามาก่อนเลยบุตรของพราหมณ์แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินคำพูดดูแคลนที่หยาบคายเหล่านั้นเขาไม่อยากเสี่ยงที่จะสูญเสียทรัพย์สมบัติไปเพราะนายนันทะเป็นเพียงผู้เดียวที่รู้ที่ฝังสมบัติดังนั้นบุตรของพราหมณ์จึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเมื่อถึงบ้านแล้วนันทะก็กลับมาเป็นคนเดิมเคารพนอบน้อมและช่วยเหลือรับใช้เจ้านายเป็นอย่างดีดังเดิมไม่กี่วันต่อมาบุตรของพราหมณ์ก็พานันทะกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งและเมื่อไปถึงณจุดเดิมพฤติกรรมของนันทะก็เปลี่ยนไปเหมือนครั้งก่อนพูดจาก้าวร้าวกับบุตรของพราหมณ์เหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่ 2-3 ครั้งจนครั้งสุดท้ายบุตรของพราหมณ์ได้พิจารณาเห็นว่าทุกครั้งที่เราถามนันทะเรื่องสมบัติเขาก็จะกระตือรือร้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่เมื่อไปถึงในป่านั่นเมื่อไรเขากลับพูดจาไม่ดีกับเราเลยเราไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เราควรไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนสนิทของพ่อดีกว่าจากนั้นบุตรของพราหมณ์จึงเดินทางไปหาพระโพธิสัตว์และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังพระโพธิสัตว์กล่าวว่าพ่อหนุ่มมันชัดเจนเลยทีเดียวละจุดที่นันทะหยาบคายก้าวร้าวกับเจ้าก็คือที่ที่ทรัพย์สมบัติของพ่อเจ้าถูกฝังเอาไว้ดังนั้นในคราวหน้าเมื่อนันทะเริ่มพูดจาหยาบคายกับเจ้าจงพูดกับเขาว่าเจ้าทาสรู้หรือเปล่าว่าพูดอยู่กับใครจากนั้นเจ้าก็เอาจอบและเสียมมาจากนันทะแล้วขุดลงไปยังที่ที่นันทะยืนอยู่แล้วจงให้ทาสนั้นขนสมบัติกลับบ้านให้เจ้าเถิดจากนั้นบุตรของพราหมณ์ก็เข้าป่าไปอีกครั้งกับนายนันทะเพื่อไปขุดเอาสมบัติที่ฝังไว้ในป่าเมื่อไปถึงจุดเดิมในป่านันทะก็ทำตัวก้าวร้าวต่อบุตรของพราหมณ์เหมือนเดิม
แต่คราวนี้บุตรของพราหมณ์ทำตามคำแนะนำของพระโพธิสัตว์เขาขุดลึกลงไปจนเจอทรัพย์สมบัติของครอบครัวในที่สุดบุตรของพราหมณ์รวบรวมสมบัติทั้งหมดใส่ลงในเกวียนแล้วให้นันทะลากกลับบ้านเมื่อกลับถึงบ้านนันทะก็กลับมาให้ความเคารพเขาอีกครั้งนันทะไม่มีความลับที่จะทำให้เขาจองหองได้อีกต่อไปเขาจึงอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพต่อเจ้านายบุตรของพราหมณ์ดูแลครอบครัวของเขาเป็นอย่างดีเขารับฟังคำแนะนำของพระโพธิสัตว์และใช้ชีวิตในการทำบุญทำกุศลและทำคุณความดีอื่นๆในตอนท้ายของเรื่องชาดกพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าในอดีตภิกษุผู้ประพฤติตนกลับไปกลับมาก็มีนิสัยเช่นนี้เป็นปกติภิกษุผู้ดูแลพระสารีบุตรผู้นี้ในอดีตชาติก็คือนันทะส่วนเราตถาคตคือเพื่อนสนิทของพราหมณ์คุณได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างหวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากนิทานเรื่องนี้คลิกไลค์หากคุณชอบและคลิก Subscribe หากต้องการรับชมวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไป